สวัสดีค่ะมาพบกับแจ็คในช่อง Easy Food by ชยาอีกครั้งนะคะวันนี้จะมาชวนทุกคนทำเค้กช็อกโกแลตนูเทลล่าค่ะเค้กช็อกโกแลตนูเทลล่าทำเองได้ง่ายๆนะคะด้วยตะกร้อมือค่ะวันนี้เราจะไม่ใช้เครื่องผสมอาหารนะคะเราจะใช้แค่ตะกร้อมือค่ะก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะส่วนผสมของเค้กนูเทลล่ามีดังนี้ค่ะน้ำตาลทรายไข่ไก่เบอร์ 2ค่ะผงฟูเบกกิ้งโซดาผงโกโก้แป้งเค้กเกลือนูเทลล่านมสดน้ำเปล่าและน้ำมันพืชค่ะแล้ววันนี้เราจะใช้พิมพ์เค้กเป็นถาดสี่เหลี่ยมนะคะขนาด 9x9 นิ้วค่ะเริ่มแรกนะคะให้เรานำน้ำเปล่าและนมสดไปเวฟหรือต้มให้อุ่นก่อนค่ะจากนั้นมาเริ่มทำตัวเค้กเลยค่ะใส่น้ำตาลลงไปค่ะตามด้วยเกลือนะคะแล้วก็ไข่ไก่ค่ะเราใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2นะคะจำนวน2ฟองค่ะจากนั้นให้เราใช้ตะกร้อมือค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะคนส่วนผสมของไข่แดงและน้ำตาลให้ขึ้นฟูเล็กน้อยค่ะแล้วก็มีลักษณะเป็นสีเหลืองอ่อนแบบนี้นะคะจากนั้นค่ะให้นำน้ำมันพืชใส่ลงไปค่ะตามด้วยนูเทลล่าค่ะใส่นูเทลล่าลงไปในส่วนผสมทั้งหมดเลยนะคะพอใส่นูเทลล่าไปหมดแล้วนะคะก็ให้ใช้ตะกร้อมือค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะต่อไปเราจะใส่ส่วนผสมของแห้งค่ะมาเตรียมของแห้งกันนะคะก็จะมีแป้งเค้กค่ะผงโกโก้ค่ะแล้วก็ผงฟูนะคะแล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะคนส่วนผสมของทั้ง4อย่างนี้ให้เข้ากันนะคะพอคนแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็จะนำแป้งเค้กค่ะไปร่อนใส่ในส่วนผสมที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้ค่ะจากนั้นก็ให้คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะในขั้นตอนนี้ก็จะคนยากสักหน่อยนะคะส่วนผสมจะข้นแล้วก็หนืดมากค่ะก็ค่อยๆคนไปนะคะจนส่วนผสมเข้ากันดีค่ะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำเปล่าและนมสดที่เรานำไปเวฟหรือต้มให้อุ่นแล้วนะคะใส่น้ำเปล่าที่อุ่นแล้วลงไปค่ะตามด้วยนมสดอุ่นค่ะจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะพอใส่น้ำเปล่ากับนมสดอุ่นลงไปแล้วนะคะส่วนผสมก็จะเหลวขึ้นค่ะแบบนี้ค่ะจากนั้นก็นำไปใส่พิมพ์เค้กได้เลยค่ะใส่ส่วนผสมลงในพิมพ์เค้กที่เราปูกระดาษไขไว้แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปเข้าอบค่ะเราจะอบด้วยอุณหภูมิ160องศานะคะเป็นไฟบนล่างนะคะแบบไม่เปิดพัดลมค่ะกระแทกเบาๆ 2-3 ครั้งเพื่อไล่อากาศนะคะจากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยค่ะพอเค้กสุกออกมาแล้วนะคะก็ให้เราพักไว้ให้เย็นค่ะวิธีเช็คสุกก็คือใช้ไม้สะอาดๆจิ้มลงไปนะคะถ้าไม่มีเศษเค้กติดมาคือสุกแล้วค่ะเย็นเรามาเตรียมวิปปิ้งครีมนูเทลล่าค่ะก็จะมีวิปปิ้งครีมน้ำตาลไอซิ่งแล้วก็นูเทลล่าค่ะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปในวิปปิ้งครีมค่ะตามด้วยนูเทลล่าค่ะใส่ส่วนผสมเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาตีวิปปิ้งครีมกันค่ะเราจะตีวิปปิ้งครีมให้ขึ้นฟูนะคะโดยใช้สปีดกลางค่อนไปทางสูงค่ะถ้าใครใช้วิปปิ้งครีมที่มีรสหวานอยู่แล้วก็ไม่ต้องเติมน้ำตาลไอซิ่งก็ได้ค่ะถ้ามีปัญหาเรื่องการตีวิปปิ้งครีมยากก็ลองนำวิปปิ้งครีมพร้อมโถนะคะไปแช่ตู้เย็นก่อนตีค่ะก็ช่วยได้ค่ะจากนั้นค่ะนำวิปปิ้งครีมที่ตีได้นะคะไปใส่ในถุงบีบค่ะใส่ในปริมาณที่เราจับถนัดมือนะคะอย่าใส่เยอะเกินไปค่ะพอใส่เสร็จแล้วก็ให้ใช้กรรไกรตัดปลายถุงออกค่ะระหว่างนี้ก็นำไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะแล้วเราก็มานำเค้กออกจากพิมพ์กันใช้มีดแซะด้านข้างนะคะแล้วก็ยกเค้กออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะเสร็จแล้วเรามาสไลด์เค้กกันค่ะเราจะสไลด์เค้กออกเป็น2ชั้นนะคะแล้วก็ตัดเค้กด้านบนออกค่ะ
เนื้อเค้กมีความนุ่มนะคะเหมือนกับที่เราใช้เครื่องผสมอาหารเลยค่ะจากนั้นค่ะให้เราแบ่งเค้กออกเป็น2ฝั่งนะคะเราก็จะได้เค้กออกเป็นทั้งหมด4แผ่นค่ะจากนั้นเรามาประกอบเค้กกันค่ะพรมช็อกโกแลตไซรัปนะคะลงไปบนเนื้อเค้กค่ะเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะพอพรมให้ฉ่ำเสร็จแล้วก็บีบวิปปิ้งครีมที่เราตีไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะบีบให้ทั่วแผ่นเลยค่ะหรือว่าจะไม่ใส่ถุงบีบก็ได้นะคะใช้สปาตูล่าปาดไปเลยก็ได้ค่ะแล้วแต่ใครสะดวกนะคะพอบีบทั่วแล้วก็ใช้ที่ปาดเค้กค่ะปาดให้เรียบแบบนี้ค่ะจากนั้นก็นำเค้กอีกชิ้นหนึ่งมาวางทับซ้อนกันนะคะแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะพรมช็อกโกแลตไซรัปให้ชุ่มนะคะแล้วก็บีบวิปปิ้งครีมทับลงไปค่ะทำเหมือนขั้นตอนแรกเลยค่ะบีบวิปปิ้งครีมให้ทั่วนะคะแล้วก็ใช้ที่ปาดเค้กปาดให้เรียบอีกครั้งหนึ่งค่ะทำให้ดูแค่2ชั้นนะคะแล้วก็อีก2ชั้นก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะเราประกอบเค้กทั้ง4ชั้นครบเสร็จแล้วนะคะก็จะตกแต่งด้านบนเพิ่มความสวยงามอีกเล็กน้อยค่ะวันนี้จะตกแต่งเป็นลักษณะบีบเป็นเส้นตรงในแนวเฉียงนะคะถ้าเพื่อนๆชอบแบบไหนก็ทำได้ตามใจชอบเลยค่ะหลังจากที่เราตกแต่งเสร็จแล้วนะคะก็ให้เรานำไปแช่ตู้เย็นค่ะอย่างน้อย2ชั่วโมงนะคะแล้วก็ค่อยนำมาตัดชิมกันค่ะหลังจากแช่ตู้เย็นครบ2ชั่วโมงแล้วนะคะจะนำออกมาจากตู้เย็นค่ะแล้วก็ใช้ผงโกโก้ค่ะโรยด้านบนเค้กนะคะเพิ่มความสวยงามค่ะเสร็จแล้วเราก็จะตัดเค้กด้านข้างนะคะเพื่อให้เค้กสวยงามค่ะโดยเราจะตัดออกทั้ง4ด้านเลยนะคะหลังจากที่เราตัดเค้กออกทั้ง4ด้านแล้วเราก็จะมาตัดแบ่งชิ้นกันค่ะตัดด้านข้างเสร็จแล้วก็จะได้เค้กที่สวยงามแบบนี้เลยค่ะเราจะแบ่งเค้กออกเป็นทั้งหมด4ชิ้นนะคะวิธีตัดเค้กให้เรียบคมสวยนะคะให้เรานำมีดตัดเค้กค่ะไปจุ่มในน้ำร้อนนะคะแล้วก็เช็ดด้วยผ้าสะอาดค่ะแล้วก็นำมาตัดเค้กได้เลยค่ะในสูตรแจ็คสันไม่ได้ใช้กลิ่นนะคะถ้าเพื่อนๆชอบจะเติมกลิ่นวานิลลาหรือกลิ่นช็อกโกแลตลงไปด้วยก็ได้ค่ะเนื้อเค้กมีความนุ่มอร่อยนะคะแม้ว่าเราจะใช้แค่ตะกร้อมือนะคะทำง่ายมากๆค่ะเป็นเค้กที่ทำเองได้ที่บ้านเลยนะคะและสำหรับวิปปิ้งครีมนูเทลล่านี้นะคะบอกเลยว่าอร่อยมากค่ะถูกใจมากๆเลยนะคะเพื่อนๆอย่าลืมลองทำกันดูนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมการทำเค้กช็อกโกแลตนูเทลล่านี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ